เลี้ยงแหน่แดง7วันสร้างรายได้หลักหมื่นพร้อมแจกสูตรน้ำหมักสูตรลับใช้แล้วโตไวผลผลิตเยอะทำยังไงไปดูเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทุกคนดูว่าป้าบัวใช้เคล็ดลับอะไรทำไมแหน่แดงของป้าบัวเนี่ย7วันถึงแบบงามขนาดนี้จาก580สร้างรายได้หลักหมื่นต่อเดือน1เลี้ยงแล้วขายได้2เลี้ยงแล้วสามารถเอาไปให้ไก่ให้เป็ดให้หมูกินได้คนก็ทานได้คนก็กินได้คนก็กินได้เหรอผมกินตอนนี้เลยได้ไหมได้ค่ะจริงปะเนี่ยจริงมีกลิ่นขี้วัวด้วยและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟาร์มแหน่แดงของป้าบัวคนนี้เลยครับป้าบัวสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าบัวจ้าผมถามก่อนเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจเลี้ยงแหน่แดงครั้งแรกอ่ะมันช่วงโควิดเนาะป้าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเลี้ยงแหน่แดงนี่แหละคือมันเป็นทั้งอาหารสัตว์เป็นทั้งปุ๋ยได้ข้อดีของการเลี้ยงแหน่แดงคืออะไรครับคือข้อดีของแหน่แดงเขามีประโยชน์หลายอย่างเป็นเงินให้เราได้เป็นอาหารให้สัตว์เราเป็นปุ๋ยให้เราได้คือประโยชน์ของเขาดีค่ะแล้วผมเห็นแหน่แดงของป้าบัวเนี่ยเติมพื้นที่ตรงนี้เขียวๆเต็มไปหมดเลยต้องเป็นพันธุ์พิเศษครับหรือว่าเราก็สามารถซื้อแหน่แดงทั่วไปมาเลี้ยงได้เลยของป้าคือปลาซอนล่าไมโครฟิลล่าค่ะพันธุ์ของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะที่ส่งให้ประชาชนปลูกเพื่อลดต้นทุนรายจ่ายในครัวเรือนก็คือที่ป้ามาตัดสินใจอันดับแรกก็คือป้าตั้งใจจะลดรายจ่ายก่อนใช่ไหมครับลดรายจ่ายในครัวเรือนเพื่อว่าเราวันนี้เรามีอาหารให้สัตว์กินแล้วมีปุ๋ยใส่ต้นไม้แล้วหลายๆอย่างค่ะคือมันเป็นอาหารสัตว์ทุกชนิดค่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวผมอยากให้ป้าบัวพาผมไปดูสาธิตหน่อยว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยสมมติว่าผมซื้อแหน่แดงจากป้าบัว1โลไปแล้วอะผมอยากไปขยายพันธุ์ผมต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวให้ป้าบัวสาธิตให้ผมดูก่อนป้าพาไปดูได้ครับผมแห่แหน่และนี่คือแหน่แดงนะครับปกติแล้วถ้าเกิดเราสั่งแหน่แดงจากป้าบัวไปก็จะได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับแบบนี้เลยค่ะไอ้แบบนี้ป้าบัวเราสามารถเพาะได้เลยไหมเพาะได้เลยค่ะนี่คือแม่พันธุ์แล้วค่ะแม่พันธุ์แล้วอันนี้อายุ7วันค่ะ7วันเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทุกคนดูว่าป้าบัวใช้เคล็ดลับอะไรทำไมแหน่แดงของป้าบัวเนี่ย7วันถึงแบบงามขนาดนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้างครับป้าบัวถ้าเกิดอยากจะเลี้ยง1เราเตรียมกะละมังนะคะกะละมังเจาะรูตรงขอบเราจับแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าถึงก่อนรูเจาะแล้วเราก็ตามด้วยน้ำหมักขี้งัว1 ถังแป๊บนึงครับป้าบัวทำไมเราถึงต้องเจาะรูเจาะรูเพื่อระบายน้ำเพื่อหน้าฝนแหน่จะได้ไม่ล้นออกไปค่ะอ๋อพอเวลาน้ำมันล้นออกมามันจะได้ออกตามรูที่เราเจาะใช่ไหมใช่ค่ะ1กะมังต่อ1ขันนะคะแล้วเราก็จะตามด้วยแหน่แดงเราใส่แค่นี้พอนะคะไม่ต้องใส่เยอะใส่หยุดมือแค่นี้ค่ะโอเคต่อ1กะมังนะคะแล้วเราใส่แล้วเราก็ตบนี้ค่ะแค่นี้เลยใช่ไหมครับค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมครับง่ายมากเลี้ยงแหน่แดงเราต้องรอกี่วันอะถึงเราจะเก็บเราปล่อยวันนี้ปุ๊บอีก5วันก็เก็บได้แล้วค่ะถ้าขาย1 วัน5 วันก็ขายได้แต่ถ้าส่งออกทั่วประเทศรออยู่7 วันเวลาส่งทำไมถึงต้องรอเป็น7 วันเราต้องรอให้ระบบรากเข้ายาวค่ะอย่างอันนี้กี่วันครับป้าบัวอันนี้5 วันวันที่6ค่ะ5 วันนี่ครับ5 วันดูของป้าบัวแบบเขียวดีมากเลยครับทุกคนแล้วหลังจากที่เราใส่แบบนี้ไว้แล้วครับป้าบัว1 วันเสร็จเราต้องวางตำแหน่งยังไงครับถ้ากรณีที่ลุ่งแล้วก็คนมีแสแลนกลางให้เขาค่ะแสแลนเนี่ย50-60%คือเขาถ้าโดนแดดเขาจะออกเหลืองๆค่ะแล้วก็จะเป็นแบบโตช้าเมื่อกี้ผมแอบเห็นว่าก่อนที่ป้าบัวจะใส่แหน่แดงลงไปเนี่ยมีการใส่น้ำหมักลงไปด้วยน้ำหมักอันนี้คือเราทำยังไงป้าบัวช่วยพาไปดูได้ไหมว่าเวลาป้าบัวหมักน้ำหมักตัวเนี้ยได้ค่ะเดี๋ยวป้าพาไปดูค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็คือสูตรนี้ก็คือเป็นน้ำหมักที่ป้าบัวใช้ในฟาร์มของป้าบัวเลยจ้าโอเคครับอันนี้เราจะป้าบัวเมื่อกี้เดินผ่านป้าบัวก็เลยอยากให้เรามาดูแหน่แดงที่มันโดนแดดเยอะเกินใช่ไหมครับป้าที่โล่งๆมันจะโดนแดดจะออกสีนี้ค่ะออกเหลืองๆนี่ค่ะแล้วถ้าเกิดการที่เขาเป็นเหลืองๆแบบนี้ป้าบัวมันส่งผลอะไรไหมก็ไม่มีนะคะถ้าเกิดใส่น้ำในกะละมังใหม่แล้วเราก็เติมน้ำหมักขี้งัวเขาจะเขียวขึ้นมาอีกค่ะงั้นแปลว่าสำหรับคนที่มือใหม่ที่หัดเลี้ยงถ้าเกิดเราเลี้ยงแหน่แดงแล้วมันเป็นส้มๆแดงๆแบบนี้แปลว่าโดนแดดมากเกินใช่ไหมครับโดนแดดมากเกินแล้วเขาก็จะออกเหลืองๆค่ะแต่ถ้าเราย้ายเข้าร่มเขาจะเขียวกลับเหมือนเดิมส่วนนี้จะเป็นแหน่แดงที่อยู่ใต้หลังคาเนาะป้าบัวจะสังเกตเห็นนี่ทุกคนผมให้ดูจะเขียวค่ะจะเขียวกว่าปกตินิดนึงนี่ค่ะจะเขียวอย่างนี้ค่ะที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับประมาณกี่กะละมังป้าบัวเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าทุกคนเห็นมันยาวมาก598กะมัง598กะละมังเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมป้าบัวใช้พื้นที่แค่นี้เองนะกว้างประมาณ2 เมตรแต่มันยาวมากป้าบัวเลี้ยงได้เยอะมากทำชั้นบนชั้นล่างเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าน้ำหมักที่ป้าบัวบอกว่าใช้แล้วมันทำให้โตเร็วขึ้นจากปกติ14 วันกลายเป็น7 วันโตเร็วผลผลิตดีเนี่ยพาทุกคนไปดูกันครับว่าน้ำหมักป้าบัวเขาทำยังไง
อันนี้คือเคล็ดลับของป้าบัวนะคะ อืม ขี้งัว1 กระสอบป้าจะหมักในนี้ค่ะ คือจำนวนนี้ค่ะ ป้าบัวครับอันเนี้ยน้ำหมักที่ป้าบัวใช้อ่ะป้าบัวคิดเองเลยไหมมีส่วนผสมของอะไร คิด บ้าง เองเลยค่ะ ปกติเราปลูกผักใส่ขี้งัวแล้วก็ใส่ไปเลยเนาะแต่อันนี้กรณีที่เลี้ยงแหนป้าอยากให้เขาสะอาดคุณภาพของเขาจะอยู่ในนั้นอยู่ในกระมังตลอดเลยค่ะเลี้ยงไปถ้าไม่งามอีก2 อาทิตย์เราเติมได้ค่ะเติมได้เรื่อยๆค่ะ ส่วนผสมของน้ำหมักอันนี้ครับป้าบัว จ้ะ มีอะไรบ้าง ขี้งัวกับน้ำเปล่า2 อย่างค่ะ ขี้วัวกับน้ำเปล่า จ้ะแค่2 แล้ว อย่าง อัตราส่วนอ่ะป้าบัว อัตราส่วน1 กระสอบ1 กระสอบประมาณ15 โลป้าก็ใส่น้ำเต็มโอ่งนี่ค่ะ โอ่งมังกรอันนี้ ค่ะ ใส่ปุ๋ยลงไปก่อน จ้า แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหมค จ้า รับ ใช่ อืม แต่กรณีลูกค้าท่านใดไม่มีโอ่งก็ถัง100 ลิตร หรือ 50 ลิตร200 ลิตรก็ได้ค่ะ แล้วก็ถัวที่เหลืออัตราเอาว่าเราจะใส่ถ้ามันเข้มแล้วก็ใส่จำนวน1 ขันต่อกำลังพอ แต่ถ้ามันเจือจางเราก็ใส่สักเพิ่มขึ้นไปค่ะตามอัตรา อันเนี้ยครับป้าบัวพอเราใส่ไปแล้วเนาะเราใส่น้ำแล้วเราต้องรอกี่วันนะครับถึงจะใช้ได้ 1-3 วันค่ะ อย่างกรณีเรารีบเราหมักวันนี้พรุ่งนี้เราใช้ได้ แต่กรณีป้าอยากแนะนำ3 วันพอดีค่ะ 3 วัน 3 วัน ก็คือว่าเราขี้วัวใส่ปุ๊บเราเทน้ำใส่เราหา จ้ะ ฝาปิดไว้ จ้ะ ทิ้งไว้ 3 วัน แล้วก็หลังจาก 3 วันเราก็มาตักเอาเฉพาะน้ำใช่ไหมครับ ใช่ ป้าบัวครับแล้วหลังจากที่เราได้น้ำหมักมาแล้วเนาะเราใส่ขี้วัวลงไป15 กิโล จ้ะ ใส่น้ำเสร็จรอ 3 วัน จ้ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ใช่ไหมครับ จะปิดฝาไว้ แล้วเวลาเราใช้งานนะครับ เวลาใช้งานแล้วก็เปิดแล้วเราก็ขันตักในตะกร้า เพื่อจะกรองไม่ให้ ใช่เพื่อ เศษขี้วัวใส่ลงไป ใช่ค่ะป้าบัวอยากแนะนำลูกค้านะคะ ไม่ต้องใส่ทั้งกากนะคะให้ป้าบัวอยากให้เอาแต่น้ำใส่นะคะ ถ้าใส่ทั้งกากมันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่สะอาดแล้วก็มันจะเค็มไป จ้ะ พอทุกคนไปหมักเสร็จแล้วจะตักขึ้นป้าบัวบอกว่าไม่ต้องเอากากมันนะก็คือตักมาแต่น้ำที่หมักกับขี้วัวแล้วก็1 ขัน ใช่ กับน้ำเปล่า1 กะละมัง ค่ะ ก็ใส่ตัวน้ำหมักอันนี้ครับ ค่ะ ลงไปในถัง แล้วก็ แล้วก็ใส่แหนแดงทำไมป้าบัวถึงใช้สูตรนี้ป้าบัวได้สูตรนี้มาจากไหน ตอนเด็กๆ ป้าปลูกผักดูคุณแม่ปลูกผักป้าก็เห็นแม่เอาขี้งัวไปโรยตรงแปลงผัก อืม ที่ป้าก็ว่าถ้าเราปลูกแหนเอานี่มาเป็นปุ๋ยก็น่า ครับ จะได้ผล ม ก็ลองดูก็ได้ผลค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ป้าบัวพาไปดูว่า แต่ละวันเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงว่าเก็บได้แล้วผ่านไป1 วัน 3 วันจะโตขึ้นประมาณไหนเดี๋ยวจะให้ป้าบัวพาไปดูนะครับ จ้ะ เราเห็นแหนแดงของป้าบัวไปแล้วนะครับผมขอแอบถามป้าบัวอย่างหนึ่งว่าเนี่ยที่ป้าบัวปลูกแค่ที่บ้านป้าบัวอย่างเงี้ยรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนแรกๆก็3-4 หมื่นเดียวนะคะ แต่ไม่ใช่ของป้าคนเดียวของลูกจิมด้วย อืม แต่ณตอนนี้อยู่ที่หลักหมื่นนิด หลักหมื่นต่อเดือน ค่ะ เฉลี่ยก็คือหลักหมื่นนี้ก็คือแน่ๆต่อ ๆ เดือน ค่ะแน่ๆ แล้วเมื่อกี้ที่ป้าบอกว่าของลูกทีมด้วยนี่คือยังไงครับหมายถึงว่าเรามีกลุ่มที่ปลูกด้วยกันเหรอครับ ใช่มีกลุ่มเพราะว่าของป้าโตไม่ทันเนาะก็ต้องซื้อลูกทีมอยู่ในละแวกเดียวกันในหมู่บ้านในตำบลเดียวกัน แสดงว่าตอนเนี้ยแถวๆเนี้ยก็เลี้ยงแหนแดง ค่ะ ตามป้าบัวกัน ค่ะเพราะว่า1พ่อได้ค่าขนมให้หลานเป็นเรียนพอเป็น อืม อาหารค่าปลาทูค่ามาค่าโพ แล้วนอกจากขายป้าบัวมีเอาไปใช้อย่างอื่นด้วยไหมตัวแหนแดง ป้ายังเลี้ยงไก่เลี้ยงกบจ้ะเพราะว่าขายได้น้อยลง เราก็มีอาหารให้สัตว์ งั้นแปลว่าไก่ที่บ้านป้าบัวทั้งหมดไก่เป็ดของป้าบัวก็คือกินแต่แหนแดงอย่าง ค่ะ เดียวเล กิ ย นแหนแดงอย่างเดียวกบก็กินแหนแดง ถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่กับกบอันเนี้ยเราต้องไปผสมกับอาหารก่อนไหมครับหรือว่าเราก็ ไม่ผสมให้สดๆเลยค่ะ อ๋อให้ได้เลย จ้ะสดๆแต่ถ้ากรณีลูกค้าท่านใดจะเลี้ยงไก่ไข่ป้าแนะนำให้กินวันละ2 มื้อนะคะ มื้อเช้ากับมื้อเย็นตัวหนึงให้กินประมาณ2 ขีดต่อ1 วันคือให้เป็นเวลาตั้งให้เป็นเวลาเลยว่าเขาจะได้รู้ว่าเขาได้กินเวลาไหน อย่างที่บ้านป้าเลี้ยงก็4 ปียังไม่หยุดไข่นะคะ อืม ไข่แดงจะแดงไข่ขาวจะเข้มข้นก็ป้าอยากแนะนำให้เอาแหนแดงใส่กับอาหารนิดนึงเขาจะได้รู้กลิ่นก่อน แล้วเราค่อยๆลดอาหารลงค่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูฟาร์มแหนแดงของป้าบัวนะนอกจากป้าบัวจะเลี้ยงแหนแดงในกระมังแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วยที่ป้าบัวดัดแปลงเอามาใส่เลี้ยงแหนแดงผมพาทุกคนไปดูครับทุกคนไปดูครับ นอกจากกระมังแล้วที่ฟาร์มของป้าบัวใส่ถังแบบนี้ก็ได้ อะไรที่ขังน้ำได้เราสามารถมาเป็นมูลค่าของเราได้ อืม เอาของที่เหลือใช้มาเป็นมูลค่าของเราได้ เมื่อกี้ผมเดินในฟาร์มของป้าบัวเดินดูรอบๆเนี่ยป้าบัวผมแอบเห็นมีแบบป้าบัวลังโฟมเอา จ้ะ ตู้เย็นเก่าอะไรมาใส่ด้วย ก็คืออะไรที่ขังน้ำได้ก็คือป้าบัว ช่ค่ะ มาใส่ได้หมด ที่ เล ขั ย งน้ำได้หมดค่ะ ป้าบัวผมขอถามได้อย่างสิ จ้ะ ถ้าอย่างผมเนี่ยอยู่คอนโดใช่ไหมผมอยากเลี้ยงแบบเนี้ยป้าบัวว่าผมเลี้ยงได้ไหม ได้เลยค่ะ อะไรที่ขังน้ำเรียกได้หมดค่ะ อย่างนี้นี่ของป้าบัวดูเป็นถังแบบนี้น่ารักมาก ใครที่อยากลองเลี้ยงนะแบบเริ่มต้นแล้วอยากฝึกหัด ผมว่าแบบนี้เวิร์กมาก แต่ถ้าใครจะยกทั้งถังนี้ไป10 บาทค่ะทั้งถังนี้ให้ทั้งถังเลย10 บาท ถ้าใครจะยกถังนี้ไปป้าบัวบอก10 บาทถังนี้ ยกไปเลี้ยงกันได้เลย ให้ทั้งแหน ให้ทั้งถังให้ทั้งแหนเลยนะ นี่นะครับในกรณีที่ใครที่มีพื้นที่เยอะ เราก็สามารถเลี้ยงในบ่อแบบนี้ได้ค่ะ กระชังบก กระชังนี้กว้าง4 เมตรยาว6 เมตรค่ะ
กว้าง4 เมตร ค่ะ ยาว6 เมตร ค่ะ เวลาเราตักเราก็ได้ 20 โลนะคะบ่อนี้ ถ้าแบบใหญ่ๆแบบนี้ป้าบัวเลี้ยง ค่ะ ตัก1 ครั้ง 20 กิโล ค่ะสำหรับลูกค้าที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์เยอะๆก็สามารถซื้อแบบนี้ได้นะคะในเพจเราจะประหยัดไม่ต้องซื้อกระมังเลี้ยงครั้งเดียวคืออยู่ในนี้เราก็สามารถเก็บผลผลิตทินได้ครั้งเยอะๆพอให้ไก่ให้งัวให้ควายเรากิน ดูว่าตัวเราเองเนี่ยจะ ค่ะ เอาแหนแดงเนี่ยไปใช้ทำอะไร ใช่ มีพื้นที่มากแค่ไหน ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ถ้าใครมีพื้นที่น้อย ค่ะ ป้าบัวก็แนะนำเป็นว่ากะละมังแบบนั้นก็ได้ ค่ะ วางซ้อนๆกัน จ้า ใครมีพื้นที่เยอะเลี้ยงวัวที่แบบใช้แหนแดงเยอะๆก็นี่เลยแบบนี้ ค่ะ เลยครับผมย้ำอีกทีนะครับทั้งหมดที่ทุกคนเห็นในเนี้ยกะละมังแบบนั้น500 กว่ากะละมังกระชังแบบนี้4 บ่อ อีก4 บ่อป้าบัวเริ่มจากแหนแดง 1 กิโลเดียว ค่ะ1 กับเงินอีก 580 บาทค่ะ 580 บาทกับแหนแดง1 กิโลนี่ดูทุกวันนี้ป้าบัวมี 500 กว่าถังแล้วนะครับ จาก อืม 580 สร้างรายได้ให้เรียนหมื่นหลักหมื่นต่อเดือน แถมยังทำให้คนรอบๆข้างที่อยู่ใกล้ๆกันกระจายกันไปปลูกเพ ค่ะ ราะ กระจาย ป้าบัว เลย ไม่ทันแล้ว และลูกค้าทั่วประเทศก็คนที่เขามีกำลังเขาก็เอาไปเลี้ยงแบบป้าก็สามารถเป็นต่อยอดให้ อ๋อ ครอบครัวเขาอีก ป้าก็ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจุดนั้น ใช่เพราะว่าเซิร์ชข้อมูลหาแหนแดงเนี่ยต้องขึ้นป้าบัวคนแรกเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการแพ็คแหนแดงว่าเวลาเอาไปขายป้าบัวแพ็คยังไงให้ส่งไปได้ทั่วประเทศ จ้ะ ไปครับ และตอนนี้นะครับป้าบัวก็จะมาสาธิตว่าถ้าเกิดเราได้แหนแดงครบ 7 วันแล้ว เมื่อเราเพาะจนเต็มกระมังแบบนี้แล้วอะเราจะทำยังไงต่อ เราจะตักส่งลูกค้าค่ะ1 กำลังเราจะออก3 ส่วน อ่า พอเราไว้1 ส่วนแล้วก็อย่างนี้ยค่ะตบให้เขากระจายนี่อีกค่ะ นี่อีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็เต็มกำลังค่ะ อ๋อก็คือว่าเวลาเราเต็มแล้วใช่ไหมครับ จ้ะ เวลาทุกคนที่จะไปเลี้ยงตามนะครับถ้า จ้ะ สมมติกระมังนี้ จ้า แหนแดงขึ้นเต็มป้าบัวก็จะเลือกที่จะตักออก3 ส่วน จะเอาไว้ส่วนหนึ่งคือเป็นแม่พันธุ์อย่างนี้ค่ะ อ่า พอเต่าแล้วก็ตบให้เขากระจายกันค่ะ แล้วพอ 7 วันผ่านไปก็น้องก็จะขึ้นมา จ้ะ เต็มวันนี้เหมือนเดิม ใช่ค่ะ โหดีมากเลยนะ เอา แสดงว่า จ้ะ ลงทุนแค่ครั้งเดียว นี่ค่ะ โอเค ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไว้1 ส่วนแล้วก็จะตบอย่างนี้ค่ะ ตบทำไมเราถึงต้องตบเขาด้วยครับป้าบัว ถ้าเกิดเราไม่ตบรากเขาจะไงเขาจะเหี่ยวค่ะเขาจะได้แตกตัวขยายขึ้นมาอีกค่ะ อันนี้สำหรับคนที่จะเอาไปปลูกป้าบัวแนะนำว่าเวลาตักเสร็จแล้วหรือใส่น้องใหม่ๆให้ตบอย่างนี้ด้วย ใช่ค่ะตบ ห้ามให้รากเขา หงาย ห ค่ะ งายขึ้นมาแบบนี้ ถ้าหงายเขาจะเหี่ยวอย่างนี้ค่ะ อ๋อ เนี่ยถ้าหงายอย่างนี้เขาจะเหี่ยว หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วถ้าเกิดมีคนสั่งป้าบัวเสร็จแล้วป้าบัวมีวิธีการส่งไปให้เขายังไงครับ มีพิธีการส่งป้าจะก่อนจะส่งป้าจะตักไว้ 4-5 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เขาเสด็จน้ำเพื่อเราเวลาเราแพ็คเราหยิบมาไม่น้ำไม่มีติดมือนั่นเราคือแพ็คจะเดินทางปลอดภัย แต่ถ้าเรามีน้ำมันจะเน่าอะค่ะ ที่ป้าบัวบอกว่าให้เอามาก่อนเนี่ยคือเราต้องเอามาตากแดดไหมครับหรือว่าแค่ ไม่ตากไข่แค่เราเอาผ้าปูแล้วเราก็เอาวางไว้ผ้าคลุม อ๋อแล้วก็รอให้เขาเสด็จน้ำหน่อย ค่ะ แหนแดงของป้าบัวก็คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเลย ค่ะใช่ค่ะ ใช้แต่ขี้วัวแต่ผมอยากให้เพื่อนๆดู ดอกนี่คือแบบสวยมากดูดิเมื่อกี้ผมถามในกรณีที่คนซื้อไปแล้วก็ไปเพาะตามเลยเนาะ จ้ะ แต่สมมติว่าผมซื้อไปแล้วผมอยากไปให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ยผมต้องทำยังไง ให้ บ้าง ได้ ครับ เลยค่ะ อ๋อก็คือ จ้ะ แบบ เพราะ นี้ ว่า เลย ป้าไม่ได้ใช้เคมีอะไรไม่ได้ใช้ยาอะไรคือสามารถให้เลยค่ะ คนก็ เอาไป รับประทาน ได้เลย ได้ค่ะ คนก็กินได้เหรอ ค่ะ ผมกินตอนนี้เลยได้ไหม ได้ค่ะ จริงปะเนี่ย กล้าจริงมันไม่ถูกกัน มีกลิ่นขี้วัวด้วย เขาถ้าเกิดไม่อยากได้ขี้งัวแล้วก็เอารากออกได้ อืม นะ อืม มันก็ แสดงว่า 1. เลี้ยงแล้วขายได้ 2. เลี้ยงแล้วสามารถเอาไปให้ไก่ให้เป็ดให้หมูกินได้ คนก็ทานได้ คนก็กินได้ ค่ะ โอ้โหต้นแค่นี้แต่ประโยชน์เยอะมากๆนะครับเนี่ย อย่างตากแห้งแล้วเราก็ไปต้มเป็นน้ำชาได้ค่ะ มันจะหอมเหมือนน้ำชา อร่อยมากอร่อยมาก ซึ่งไก่ก็กินเหมือน ถ้าเรา เรา กรณีเราจะไปทานเราต้องเอารากออกเนาะ อ่า จะได้ไม่ต้องแขยงเนาะ ป้าบัวเคยเลี้ยงกับน้ำเปล่าเฉยๆไหม กรณีที่เลี้ยงรับประทานอ่ะป้าอยากเลี้ยงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อจะได้ไม่แขยงขี้งัว อ่า เลี้ยงน้ำเปล่า แต่ถ้าเลี้ยงน้ำเปล่าป้าจะพาไปดูนะคะ อ่าของป้ามีเลี้ยงน้ำเปล่าไว้ทานด้วย มีไว้2 กำมัง โอ้โห ไว้สำหรับเวลาทานส้มตำเวลากินน้ำพริก สำหรับใครที่เลี้ยงแหน่แดงแล้วเพิ่งหัดเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงอยู่นะครับแล้วไม่รู้ว่ากินได้จริงๆป้าบัวบอกกินได้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูที่ป้าบัวเลี้ยงไว้เพื่อกิน นี่คือป้าบัวพามาดูตรงที่ว่าป้าบัวมีการเลี้ยงแหน่แดงไว้กินเองด้วยนะ จ้าอันนี้เราไม่ได้เลี้ยงด้วยขี้งัวเลี้ยงด้วยน้ำเปล่าค่ะ ผมขอกินเลยได้ไหม จะได้เลย หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแหน่แดงแบบนี้กินได้นะครับดู มันดอกแว่นนะคะ อร่อย ลงเลย นะคะกรอบ กรอบหอมด้วย ๆโอเคสำหรับคนที่อยากเลี้ยงไว้แล้วก็แบบเผื่อกินอะไรอย่างเงี้ยไปทำกับข้าวป้าบัวมีเมนูพิเศษสำหรับ ค่ะ แหน่แดงไหมเอาไปทำอะไรได้บ้าง ผัดน้ำมันหอย ผัด กิน ำมั กันพริกกะปิ อ้าว ยำแทนผักยำทุกอย่าง เอาไปเคียงขนมจีนเคียงส้มตำพูดแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ลอง นี่ก็คือว่าแบบนี้ถ้าเกิดเลี้ยงในน้ำสะอาดไม่ได้ใส่น้ำขี้วัวแบบนี้กินได้ ใช่ นี่ ได้ จะเห็นว่าน้ำใส แต่น้ำสาด เลย นะคะน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าค่ะ อ่า ไม่ต้องกลัวว่าขยงขี้งัวนะคะ โอเค นี่น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าอันนี้ป้าเลี้ยงไว้รับประทานเลยนะคะ อันนี้ ป้าบัวครับแล้วแหน่แดงแบบเนี้ยเวลาเราเลี้ยงอ่ะเราใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะคือจะแพ้ค่ะ ถ้าใส่เคมีจบเลยค่ะ คือมันจะร้อนค่ะ ก็คือวิธีที่ดีที่สุดผมว่าก็คือใช้ขี้วัวแบบที่ป้าบัว ขี้ ใช้ วัวค่ะ กรณีพื้นที่ห่างไกลไม่มีขี้วัวก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าใคร ค่ะ นึกไม่ออกว่าเป็นยังไงผมมีรูปให้ดูครับ1 2 3ติ้งนี่ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหน้าตาเป็นแบบนี้มันจะเป็นสีแดงๆใช่ไหม ค่ะ ผมเคยทำตอนอยู่มัธยมครับจุลินทรีย์ จ้ะ สังเคราะห์แสงถ้าใครอยากให้ผมสาธิตการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ดูเมนเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมจะ จ้ะ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ดู และนี่คือแหนแดงที่ป้าบัวตักมาแล้วก็ มา พักไว้แล้ว จะมาพักไว้ 5 ชั่วโมง 5 ก่อนเราจะแพ็ค ชั่วโมงอ๋อ เพื่อให้เขาเสด็จน้ำจับมาน้ำไม่มีติดมือ แตะแบบนี้แล้ว จ้ะ ไม่มีน้ จ้ะ ำนี่แตะ คืออันนี้ ไม่มีำ ปลอดภัยค่ะขนส่งปลอดภัยทั่วประ จะ เทศ แพ็คได้ ค่ะ วันนี้นะครับหลังจากเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วเนาะเราเห็นการปลูกต่อไปคือสำหรับคนที่ปลูกเยอะๆ แล้วต้องการขายเวลาแพ็คเนี้ยต้องแพ็คยังไงให้สามารถส่งไปได้ทั่วประเทศเหมือนที่ป้าบัวทำอยู่ตอนนี้เลย ใช่ใช่ ป้าบัวมีเคล็ดลับในการแพ็คยังไงบ้างครับ ไอ้เคล็ดลับของป้าคือ1ป้าต้องใส่ถุงเย็นนะคะ แล้วก็ป้าใช้ใบตองห่อค่ะ อ่า ใบตองห่อล้อมรอบค่ะ ทำไมต้องลองใบตอง รอ ด้ บ วย นี้ ป่ะ ค่ะ คือให้เขาสดอยู่ตลอดเวลา อ่า สดอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็ ใส่เนยแดงเข้าไป ใส่นี้น้องมินช่วยป้าก็ได้นะ ได้ผมช่วย คนละถุงไหม ได้ครับผมเอาอีกถุงหนึงมานะครับ 1 กิโลเราจะเผื่อหลอดเผื่อใบตองเราใส่ไป1 ขีด 1 ขีด 1 โล เพื่อ 1 ขีด 1 โล 1 ขีด ค่ะ โอเค แต่ ได้ หลักๆแล้วป้าจะใส่2 ขีดนะคะ อ่า ก็เผื่อคืนให้ลูกค้าให้ได้ครบโลค่ะ ตามด้วยใบตองปิดหน้านะคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ต้องปิดหน้าด้วยเหรอ ค่ะปิดหน้าค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะครับใบตองปิดหน้าหลังจากที่เราเอาใบตองปิดหน้าแล้ว จ้ะ เราก็ทำไงต่อครับ ทำนี้ค่ะ หลอดเพื่อระบายอากาศนะคะ เวลาเราใส่กล่อง อ๋อ ให้ก็หายใจในกล่อง รัดด้วย 2 วงพอนะคะ ถ้าเป็นจากของป้าบัวจะเป็นอย่างนี้ค่ะลักษณะโฉมรูปแบบ อันนี้คือของแท้จากป้าบัวนะคะ แต่ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่ของป้าบัวค่ะ การันตีถ้ามีหลอดแบบนี้มาจากป้าบัวแน่นอน แต่แล้วก็ลูกทีมที่ไปทำทั่วประเทศก็แบบเดียวกันค่ะ เพราะป้าจะบอกว่าให้ทำเหมือนของป้าไม่กักสามารถทำเป็นและได้ของเขาป้ายินดีค่ะ งั้นแปลว่าถ้าเกิดคนดูที่ดูผมอยู่ตอนเนี้ยเขาจะไปขายแหนแดงตามเขาแพ็คแบบนี้ได้เลยนะ จะขายถูกกว่าก็ไม่ว่า ขายถูกกว่าก็ไม่ว่าผม จ้ะ เริ่มขายโล 20พรุ่งนี้ จ้า เพราะป้าบอกว่าขายถูกกว่าไม่เป็นไร แล้วตอนเราจะใส่กล่องแล้วก็ ปุ๊บป้าบอกว่าจะแพ็คอย่างนี้นี่ ค่ะ แพ็คเหมือนเราเวลาสั่งของออนไลน์เลยนะฟึบ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง แบบนี้ก็คือเสร็จแล้วพร้อมส่ง ขอพร้อมส่ง ก็จะมีคนมารับถึงบ้าน ค่ะ เวลาเราไปถึงปุ๊บถ้าอย่างเงี้ยป้าบัวเคยส่งนานสุดกี่วัน 3 วันแต่มีลูกค้าอยู่ไอ้กรณีอีกขั้นหนึ่งส่งประเทศเมียนมา ส่งไป 4 วัน ประเทศเมียนมา แต่ป้าจะใช้กล่องโฟมข้างใน กล่องโฟม เพราะว่าเขาจะสด กล่องโฟมแล้วก็ใส่กล่องนี้ด้านนอก สำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะหัดเลี้ยงแหนแดงอยากไปเพาะเลี้ยงที่บ้านกะลามังเล็ก ๆ อยากเริ่มเพาะแหนแดง สามารถสั่งได้ที่ไหนครับป้าบัว สั่งได้ที่ป้าบัวเลยจ้ะที่เบอร์โทร 0879411591 ค่ะป้าบัวสุชานันท์ค่ะ Facebook ก็แหนแดงบ้านสวนสุชานันท์ไลน์ก็แอดไลน์ที่เบอร์โทรเลยค่ะ ตอนนี้ป้าบัวขายอยู่กิโลละเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ป้าขายมารับที่บ้านกิโลละ อืม 100แต่ถ้าจัดส่งทั่วประเทศกิโลละ170 บาทบวกค่าส่ง ขึ้นมาก็คือเป็นค่าส่งนั่นแหละเพราะว่า ค่ากล่อง น้ำหนัก ค่า เย หลอด อะ ค่าถุง โอเคครับป้าบัวนอกจากแหนแดงสดแบบนี้แล้วป้าบัวมีขายแบบอื่นอีกไหมเผื่อ มีแบบแห้งค่ะ อื แบบ ม แห้งโลละ 1,500 บาท แบบแห้งกิโลละ 1,500 บาท จ้ะ ทำไมแบบแห้งถึงแพงกว่าครับป้าบัว เพราะใช้แหนแดงสด 15 ถึง 17 กิโลค่ะ อ๋อ ถ้าระบบรากสั้นอย่างนี้ใช้ 17 กิโลแต่ถ้าระบบรากยาวน้ำหนักเขาเยอะก็ 15 โลได้1 โล ก็คือเราต้องเอาเขามาตากแดดก่อน ค่ะ แล้วคราวนี้ ตากแดด น้ำหนักจะลด อันนี้คือแหนแดงสดกิโลละ ค่ะ 100 อันนี้คือปริมาณ 1 กิโลนะครับแหนแดงสด ค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยประมาณนี้ 1 กิโล ส่วนอันนี้เป็นแหนแดงแห้ง เดี๋ยวผมจะมาชั่งให้ดูเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่อะชั่ง 2 ขีดถุงเท่านั้นเลยนะป้าบัว ป้าใช้แหนแดงสด 5 กิโลค่ะถึงตากได้ 2 ขีดค่ะ อันนี้ ก็เลยแพงเพราะว่าต้องใช้ปริมาณเยอะ ค่ะ อันนี้เป็นแหนแดงแห้งนะครับของป้าบัวที่ป้าบัวก็มีขายเหมือนกันก็คือถ้าเกิดเขาซื้อแหนแดงแห้งแบบนี้ไปอ่ะก็จะซื้อไปผสมดินปลูกเนาะไปผสมปลูกต้นไม้หรือไปเป็นโรยใต้ต้นไม้ก็ได้ วันนี้ขอบคุณป้าบัวมากนะครับที่พาผมมาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยการเลี้ยงแหนแดงแล้วก็แถมก็ยังให้เคล็ดลับการทำน้ำหมักสูตรขี้วัวอีกน้ำหมักสูตรนี้ผมว่าสำคัญมากเพราะว่าที่ป้าบัวก็ใช้อยู่ แล้วก็เป็นสูตรที่ป้าบัวคิดขึ้นมาเองด้วยหลายๆคนที่อยากทำตามป้าบัวก็บอกว่าป้าบัวอนุญาตให้ไปทำตามกันได้เลย ทำตามได้ค่ะ ไม่หวง ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณป้าบัวมากนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับอาชีพเกษตรกรสร้างรายได้ที่มินพาทุกคนมาดูกัน อย่างแหนแดงอันนี้ที่เริ่มต้นด้วยงบแค่หลักร้อยจนตอนนี้ป้าบัวสามารถสร้างรายได้ได้หลักหมื่น คลิปต่อไปจะเป็นอาชีพอะไร หรือพี่ๆเกษตรกรคนไหน อยากแนะนำให้มินไปดูอาชีพอะไรที่เจ๋งๆแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย